ต้มกินยามเย็นเราอยู่ตรงนี้ฮะเข้ามาในที่จอดรถของเขาแล้วเนี่ยคือถนนกาลปะพฤกษ์ฮะเพื่อนๆไปทางนี้ก็เข้าเมืองไปทางนี้ก็ออกนอกเมืองเลี้ยวมาร้านนี้เห็นอะไร 4D ข้าวต้ม 4D หรือเปล่ามีที่จอดรถดีอย่างนึงละตรงนู้นก็จอดได้เลี้ยวเข้ามาก็คนเยอะดีฮะมายืนพูดตรงนี้เขามีเปิดเพลงนะให้กูตักไปหาที่นั่งที่มันห่างไกลเสียงเพลงหน่อยสวัสดีครับก่อนครับในร้านเปิดเพลงไพเราะเพราะพริ้งมากเลยครับอาจจะดูภาพแล้วไปบรรยายที่หลังมาให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยถนนกาลปะพฤกษ์เมื่อกี้ผมมาทางนี้นะฮะมาจากท่าพระมาจากนั่นแหละอันเนี้ยไปสาทรไปอะไรได้อะแล้วก็เนี่ยออกนอกเมืองไปนิสัยกลางวันเขาขายอาหารอีสานมั้งป้ายเขาเขียนแซ่บอีสาน 4D นี่ฮะแต่ว่าพอมาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นป้ายเขาเหลืองเด่นเป็นสง่าผมผ่านมาหลายครั้งก็เล็งๆไว้ฮะสาขา2นะไม่รู้สาขา1อยู่ไหนข้าวต้ม 4D ถ้ามาเลี้ยวก็เข้าไปนี่เลยไปจอดตรงนู้นนะเดินไปดูหน้าร้านเขานะก็น่าจะเป็นกลางวันขายอีสานกลางคืนขายข้าวต้มมีตามสั่งด้วยหน้าร้านอาจจะไม่มีของที่วางไว้นะเดี๋ยวเดินเข้าไปก็คงจะใช้บรรยายที่หลังกันแล้วนะเพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังฮะกลางวันก็คงจะเนี่ยไก่อบโอ่งหมูอบโอ่งอยู่นี่ฮะมาดูกันบรรยากาศร้านข้าวต้มแบบตามสั่งทั่วไปไฟลุกในนี้อะไรอ่ะในนี้มีอะไรบ้างฮะมีต้มไผ่มะระอ๋ออย่างอื่นก็ดูในเมนูเนาะเดินเข้าไปครับเราต้องไปดูในเมนูบายบายหน่อย
เพื่อนๆครับเมื่อกี้ที่อยู่ที่ร้านอย่างที่ผมบอกตอนอยู่หน้าร้านนะเขาเปิดเพลงเพราะดีครับแต่ว่าคงจะเอาไว้ในคลิปของเราไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะไปโดนลิขสิทธิ์กับข้าวเป็นไงครูตั๊กมาสรุปกันก็ใช้ได้นะคะใช้ได้แต่ว่าเขาเป็นแนวแบบเขามีอาหารตามสั่งด้วยนะอาหารอีสานแล้วก็จะทำแบบราคาไม่แพงอ่ะแต่ว่าทำแบบสะใจอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับยูเฮงนั้นเขาจะเป็นสไตล์จีนนะรสชาติจะไม่เหมือนกันจะเป็นสไตล์จีนตีน้อยก็สไตล์จีนก็กับข้าวอาจจะเหมือนกันแต่ว่ารสชาติจะแตกต่างกันอันนี้ก็โอเคครับลูกค้าเยอะดีมีที่จอดรถสบายๆครับเมื่อกี้เห็นในบิน830แต่จริงๆเขามีน้ำเขาตัดน้ำไปขวดนึง815 บาทเมื่อกี้เห็นผมกับพี่โดไปยืนข้างรถขายเสื้อขายเสื้อก็ FG ถามกันมาหลายคนบอกว่าเห็นทำไมชอบใส่เสื้อไทยใส่เสื้ออะไรลายสักยันมั่งใส่เสื้อลายทศกัณฐ์ลายหนุมานอะไรมันนอกจากใส่สบายแล้วเป็นเสื้อที่เขาส่งออกนอกนะฮะมีขายในช้อปปี้เพื่อนๆถามมาก็กดจากหน้าจอของช่องโดโดพาเที่ยวเนี่ยตามที่มีลิงก์อะไรอยู่ตรงเนี้ยนะฮะกดเข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าไปช้อปปี้เพื่อนๆก็ไปสั่งซื้อน้องโดโดก็จะได้ค่าขนมได้ค่าในหน้าในทุกคลิปมานะฮะมีอะไรหรือว่าพอเข้าไปแล้วอาจจะเลยไปเรื่องอื่นก็ได้ไปซื้ออย่างอื่นก็ยังได้ค่าในหน้าเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดอร่อยไหมครับเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย